นิสสังสยันติอิมัสสะธรรมปริยายัสสะอัตโธสาทายสมันเตหิสกจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมิกถาพรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนความรู้ความฉลาดของพุทธบริษัททั้งหลายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงวางพุทธศาสนาไว้ให้อุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรคือพุทธบริษัทสี่จะเป็นผู้รักษาพุทธศาสนาเพราะอะไรเพราะว่าผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพระภิกษุได้ชื่อว่าเป็นสามเณรคือเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอุบาสกอุบาสิกานั้นเป็นผู้ที่อยู่ห่างหน่อยและเป็นผู้ที่สนับสนุนผู้ที่จะทำความสำเร็จการที่จะสำเร็จได้นั้นต้องอาศัยผู้ที่มีความเข้าใจคือเป็นผู้ที่มีความคิดรอบคอบมีปัญญาแต่ผู้ที่มีความคิดมีความรอบคอบมีปัญญานั้นถ้าขาดกำลังสนับสนุนผู้มีปัญญาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการอัญญมัญญังอาศัยซึ่งกันและกันประเทศไทยเรานั้นเป็นเมืองพุทธเมื่อเกิดขึ้นมาเพียงร้องอุแว่เท่านั้นก็ถือว่าเป็นพุทธโดยทางกฎหมายแล้วคือหมายความว่าเป็นพุทธโดยลงทะเบียนเพราะฉะนั้นคนที่เกิดมานั้นได้รู้อะไรบ้างอุแว่แล้วก็ยังไม่รู้จักภาษีภาษาโตขึ้นมาก็อาศัยบิดามารดาผู้ดูแลโตขึ้นไปกว่านั้นก็เข้าโรงเรียนบางทีก็เข้าโรงเรียนไหนไม่ใช่พุทธศาสนาก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วกว่าที่เขาจะมารู้จักภาษาบรรลุนิติบุคคลแล้วก็มาเข้าใจคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานี้ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ยากนักหนาด้วยเหตุอย่างนี้เองในประเทศไทยคือพวกเรานี้ที่ได้ช่วยกันรักษาพุทธศาสนานี้จึงได้พากันช่วยกันทุกวิถีทางจะวิถีทางใดโดยการที่เทศนาทางโทรทัศน์เทศนาทางวิทยุเทศนาทางหน้าหนังสือพิมพ์เทศนาทางเอกสารต่างๆหรือเทศนาตามวัดวาอารามหรือมีการปุจฉาวิสัชนาแสดงถึงเหตุผลของการที่เรานับถือพุทธศาสนาแม้กระนั้นก็ยังไม่พอแก่ความต้องการที่ประชาชนทั้งหลายยังไม่เข้าใจพุทธศาสนายังมีอยู่อีกมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นเราควรที่จะต้องรู้จักจุดประสงค์ที่เราเป็นชาวพุทธนี้จุดประสงค์คืออะไรจุดประสงค์นั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็หวังเพื่อพระนิพพานพระนิพพานคืออะไรพระนิพพานคือที่สุดแห่งทุกข์ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าหมดไปจากกิเลสเมื่อมาถึงพวกเราทั้งหลายที่ยังพากันติดข้องพัวพันอยู่ในกองกิเลสกันอยู่นี้แล้วเราปรารถนาอย่างนั้นทำไมถึงจะได้ทุกคนก็จะต้องสามารถที่จะไปได้ด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในคำที่พระพุทธเจ้าแสดงว่าสีเลนะสุขติงยันติบุคคลผู้ที่จะมีความสุขได้เพราะศีลสีเลนะโภคสัมปทาคนที่จะ
ได้โภคสมบัติมีเงินมีทองมีข้าวมีของเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็เพราะศีลสีเลนะนิพพุติงยันติผู้ที่จะไปถึงพระนิพพานได้ก็เพราะศีลอันนี้ก็แสดงว่าทุกคนนั้นสามารถที่จะไปพระนิพพานได้แต่ว่าก่อนแต่ที่จะถึงพระนิพพานนั้นเราก็ต้องท่องเที่ยวคือหมายความว่าต้องเกิดแล้วก็ต้องตายต้องเกิดแล้วก็ต้องตายการเกิดการตายนั้นเกิดตายแต่ร่างกายของเราเกิดมาแล้วก็ต้องแก่แล้วก็ต้องถูกเขาเผาไฟตายไปสูญสิ้นนี่เรียกว่าร่างกายส่วนยังเหลืออีกใจนั้นไม่ได้ถูกเผาไปกับไฟหรือไม่ตายไปกับตามร่างกายแต่ใจนี้ยังจะต้องเป็นผู้ไปเกิดต่อไปจะไปเกิดที่ไหนนั่นก็ไปได้ในโลกนี้จิตวิญญาณสามารถที่จะไปก่อกำเนิดได้ในทุกที่ในทุกขนและทุกแห่งอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์ดิเรกชันก็ได้อาจจะไปเกิดในนรกก็ได้อาจจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ได้อาจจะไปเกิดเป็นเทวดาอีกก็ได้หรือจะไปเกิดเป็นชั้นพรหมก็ได้อย่างนี้เป็นต้นก็สุดแล้วแต่ว่าใจอันนี้จะเป็นผู้ที่เก็บและรักษาอะไรไว้เวลานี้เราพากันมารักษาศีลการรักษาศีลนั้นก็คือการรักษาให้จิตใจของเราผ่องใสศีลนั้นเป็นส่วนประกอบสิ่งที่ต้องการคือความผ่องใสของใจเหมือนกันกับเรารับประทานอาหารเป็นส่วนประกอบแต่จุดประสงค์จริงๆนั้นอยู่ที่ความแข็งแรงของร่างกายไม่ใช่ว่าเราจะไปคิดเอาถึงความอร่อยหรือไม่ได้ไปคิดเอาถึงว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้แท้ที่จริงแล้วนั้นจุดประสงค์คือต้องการที่จะให้ร่างกายของเรานี้มีกำลังมีสติมีปัญญามีกำลังนี่คือจุดประสงค์ชั้นใดก็ดีการที่เรานับถือพระพุทธศาสนาจุดประสงค์ก็คือพระนิพพานแต่ก่อนจะถึงพระนิพพานเราก็ขอให้มีมนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัติอยู่ในโลกก็ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนเพราะอะไรเพราะว่าบุญนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องมาเป็นที่พึ่งของเราปุญญานิปรโรกัสสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินังบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และทั้งโลกหน้าบาปนั้นมันไม่เคยเป็นที่พึ่งแก่ใครมีแต่ทำลายเราเห็นคนทุกคนเดือดร้อนถูกเขาโกงบ้างเขาโกงเราโกงเขาพวกนี้ล้วนแต่สิ่งที่เรียกว่าเป็นบาปเป็นกรรมการที่เราฆ่าเขาฆ่าเราทำสงครามอะไรต่างๆนี้เป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นบาปกรรมการขโมยการปล้นสะดมหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เรียกว่าเป็นบาปกรรมบาปเหล่านี้แหละที่มันก็มาเกิดความทุกข์ให้เราต้องมีคนมาโกงเราบ้างเขาโกงเราบ้างก็สุดแล้วแต่มันจะเป็นไปเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรียกว่าเป็นบุญจึงเรียกว่าเป็นที่พึ่งเมื่อเราเกิดขึ้นมาในท่ามกลางกองเงินกองทองมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีทั้งรูปสมบัติมีทั้งทรัพย์สมบัติสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้จากอะไรเกิดขึ้นมาได้จากบุญในแต่ปางหลังที่เราได้ทำมาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปุพเพจะกตปุญญาตาบุญที่ได้กระทำมาแล้วแต่อดีตเพราะฉะนั้นการที่เราจะแข่งขันกันด้วยแรงพอแข่งได้แต่จะมาแข่งขันกันด้วยบุญด้วยวาสนาแข่งขันกันไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นเศรษฐีคนหนึ่งในครั้งพระพุทธกาลเมื่อบิดามารดาตายไปแล้วเงินทองทั้งหมดได้กลายเป็นฐานไปสิ้นเศรษฐีก็ได้แต่นั่งร้องไห้เพราะอะไรเราเมื่อวานนี้เราเป็นเศรษฐีวันนี้ต้องมาเป็นคนขอทาน
เพราะอะไรจึงขอทานเพราะเงินถึง45 โกฏก็หมายความว่า450 ล้านหายวับไปกับตาคือกลายเป็นฐานเป็นก้อนเป็นก้อนเพราะว่าเงินแต่ก่อนนั้นเขาจะเป็นเงินดุนเรียกว่าเงินรางหรือเงินอะไรเป็นก้อนๆอย่างนั้นในที่สุดเงินเหล่านั้นก็เป็นฐานหมดเพราะบุญไม่มีบุญนั้นมีอยู่เฉพาะพ่อแม่เขาสร้างบุญมาเยอะเขาก็เป็นเศรษฐีแล้วก็มีเงินทั้ง450 ล้านกองเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นแต่พอเมื่อหมดบุญของพ่อแม่ลูกนั้นไม่เคยทำบุญมาไว้ตกลงเงินทองเหล่านั้นก็กลายเป็นฐานไปสิ้นเมื่อนั่งร้องไห้อยู่ได้ประมาณสักเดือน2 เดือน3 เดือนก็มีเพื่อนมาถามว่านี่เพื่อนมานั่งร้องไห้ทำไมก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อบิดามารดาฉันตายไปแล้วเงินทองก็กลายเป็นถ่านไฟไปหมดเพื่อนก็เลยแนะนำบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะพวกท่านนี้ไม่มีบุญหาคนมีบุญเข้ามารักษาสมบัติอันนี้ก็แล้วกันแล้วก็ขนเอาเงินเหล่านี้ไปกองไว้ที่ตลาดใครมาก็บอกว่าฉันเอาเงินมาขายแต่ว่าทุกคนเขาก็เห็นเป็นฐานกันหมดแล้วเขาก็พากันหัวเราะเยาะเย้ยว่าไอ้คนนี้น่ากลัวจะบ้าซะแล้วเอาฐานมากองไว้ยังจะบอกว่าอันนี้คือกองเงินจนกระทั่งอยู่มาอีกประมาณ6 เดือนก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุได้ประมาณ16 ปีเป็นสาวมาแต่บ้านนอกเดินผ้าขาดกระรุงกระรังมาพอมาถึงก็มาเห็นไอ้กองฐานเนี่ยกลายเป็นกองเงินเขาก็ตรงรีเข้าไปบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ทำไมถึงได้เอากองเงินมากองไว้ที่นี่มากมายมหาศาลอย่างนี้เท่านั้นเองก็รู้ว่ามีคนมีบุญมาแล้วจึงได้จับมือของหญิงสาวคนนั้นไปที่บ้านแล้วก็ขนเงินกลับคืนไปบ้านเงินนั้นก็กลายเป็นเงินจนหมดแล้วก็ต้องมีลูกชายเมื่อมีลูกชายก็ให้แต่งงานก็เป็นอันว่าหญิงสาวคนนั้นได้กลายเป็นเศรษฐีโดยฉับพลันแล้วก็เป็นลูกสะใภ้ของบ้านแต่ไม่ใช่ลูกสะใภ้ธรรมดาเป็นลูกสะใภ้ที่ควบคุมเงินถึง450 ล้านอย่างนี้จะเป็นสามีก็ดีพ่อสามีก็ดีแม่สามีก็ดีพี่สามีก็ดีน้องสามีก็ดีล้วนแต่เป็นผู้ที่ไม่มีบุญทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนางจึงได้ชื่อว่าเป็นเศรษฐินีขึ้นมาโดยฉับพลันนางผู้นี้ในคัมภีร์ให้ชื่อว่านางกีสาก็เรียกว่ากีสานั่นแปลว่าเป็นผู้ที่มีผมคือหมายความว่าเป็นผู้ที่ดีดพินเก่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเรื่องของบุญนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาต่อสู้กันได้บางคนนั้นก็คิดว่าทำไมเขาเรียนไม่เห็นเท่าเราแล้วเขาก็ได้ยศเร็วกว่าเราหรือบางคนก็คิดว่าเราทำงานตั้งนานคนอื่นมาทำนิดเดียวแต่ได้มากกว่าเราอันนี้ไม่ควรจะคิดควรจะคิดว่าสิ่งนี้คือบุญของแต่ละบุคคลแล้วก็เราจะได้เกิดความสบายใจองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำพวกพุทธบริษัทว่าให้เราพากันสร้างความดีเรียกว่าสัพพปาปัสสะกรณังการไม่กระทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปดาการบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตตปริโยทปนังการทำจิตให้ผ่องใสเอตังพุทธานาสาสนังนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้านั้นน่ะต้องการที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นไปจากโอคะสงสารต้องการให้ทุกคนพ้นไปจากทุกข์แล้วก็วางแนวไว้ว่าควรจะทำอย่างไรก็ควรที่จะต้องตายเต้าไปตั้งแต่เบื้องต้นคือการให้ทานแล้วคือการรักษาศีล
แล้วก็พากันภาวนาอย่างนี้เป็นต้นเมื่อเราไต่เต้าไปตั้งแต่เบื้องต้นมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีทรัพย์สินสมบัติแทนที่จะหวงเอาไว้แต่เฉพาะตนก็ช่วยกันบริจาคช่วยกันเรียกว่าบริจาคให้แก่บุคคลผู้ที่มีความทุกข์ยากลำบากเป็นต้นหรือว่าจะบริจาควัดวาอารามหรือว่าจะบริจาคอย่างไรก็ตามคือในการเสียสละการเสียสละนั้นพระพุทธเจ้ายกย่องว่าเมตตาปถัมภิกาโลกาโลกนี้จะตั้งอยู่ได้เพราะความมีเมตตาเราจะต้องเข้าใจว่าคนเรานี้ถ้าหากว่าขาดเมตตาเมื่อไหร่โลกนี้จะสลายตัวทันทีในขณะนี้เมตตายังมีประจำใจมนุษย์อยู่บ้างโลกนี้จึงตั้งอยู่ได้เมตตาซึ่งจะแปลให้ตรงๆก็คือแปลว่าเสียสละต่างคนต่างก็มีจิตใจเสียสละไม่ว่าจะเป็นจิ๊กแจ๊กจีนแขกไทยฝรั่งอะไรต่างคนต่างเสียสละมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเขาก็ช่วยเหลือกันแผ่นดินไหวที่โน่นที่นี่เขาก็ส่งอาหารไปช่วยกันแผ่นดินไหวเมื่อทางยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นหรือว่าที่ไหนตลอดจนกระทั่งทางตะวันออกกลางทางไหนก็ตามเมื่อมีแผ่นดินไหวแล้วในโลกต่างคนก็ต่างพากันเสียสละช่วยเหลืออันนี้เขาเรียกว่าเป็นเมตตาเมื่อมีเมตตานี้เท่านั้นที่จะค้ำจุนโลกนี้ให้ตั้งอยู่ได้ไม่งั้นโลกนี้ก็ต้องถูกทำลายไปนานแล้วแต่ว่าคนเรายังมีเมตตาอยู่เราจะเห็นได้ชัดๆว่าเมตตาในตัวของเรามีอยู่ที่ไหนเมตตาในตัวของเราก็มีอยู่ที่ลูกหลานคนใดที่เป็นลูกเราหลานเราเหลนเราหรือว่าเป็นเครือญาติเราก็มีความเมตตาช่วยเหลือเขานี่แหละคือเมตตาแต่ว่าเมตตาเฉพาะญาติวงเฉพาะลูกหลานนี่เขาเรียกว่าเมตตาในส่วนจำกัดแต่เมตตาในส่วนที่ไม่จำกัดนั้นก็เรียกว่ามีจิตใจเผื่อแผ่โดยทั่วไปการสร้างความดีนั้นไม่ว่าจะกระทำอะไรทั้งหมดเราจะต้องพากันเข้าใจว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทั้งสติมีปัญญาแล้วก็ต้องมีทั้งความอดทนการสร้างความดีนั้นถึงจะไปได้ตลอดรอดฝั่งถ้าหากว่าขาดความอดทนหากว่าขาดสติปัญญาแม้ว่าเราตั้งใจอยากจะทำความดีเราก็ทำไปไม่ได้เพราะคนที่ทำความดีนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่มีศัตรูคนที่ทำความดีก็มีศัตรูเช่นตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเรียกว่ายอดมหาบุรุษหรือเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความสูงที่สุดเรียกว่าเป็นพระบรมศาสดาเอกในโลกถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ยังต้องมีมารเข้ามาประจนสารพัดนับไปตั้งแต่พระเทวทัตที่กลิ้งหินมาเพื่อทำลายชีวิตพระองค์พระเทวทัตสั่งให้นักแม่นปืนไปยิงพระพุทธเจ้าแล้วทีนี้พระเทวทัตก็สั่งให้ช้างที่จะเรียกว่าช้างตกมันให้ไปเหยียบพระพุทธเจ้านี่อย่างนี้ก็มีตลอดจนกระทั่งนางจินจามานวิกาซึ่งเป็นนางสาวสวยที่สุดในสมัยนั้นชื่อว่าจินจามานั้นเป็นลูกศิษย์ของพวกชีเปลือยนั้นก็ถือว่าเป็นนักบวชในพุทธศาสนาเหมือนกันแล้วนางจินจามานวิกานั้นก็มามองดูพระที่เป็นอาจารย์ว่าทำไมหน้าตาเศร้าหมองแล้วทำไมหน้าตาของท่านไม่มีความสบายเลยต่างคนต่างทุกข์ร้อนนางจินจามานวิกาจึงไปถามพวกอาจารย์เหล่านั้นว่าท่านเป็นอะไรทุกข์ร้อนกันหนักหนาอาจารย์ก็บอกว่าเธอไม่รู้หรือว่าเวลาเนี่ยคนเข้าไปเลื่อมใสพระพุทธเจ้าหมดแล้วไม่มีใครเลื่อมใสเราเลยว่าเราต้องอดมื้อกินมื้อหาผู้ที่มาวัดมาวาหาคนมาดูแลอุปถากยกย่องสรรเสริญก็มีเท่ากันกับกระหยิบมือนิดเดียวนอกจากนั้นไปหาพระพุทธเจ้าหมดเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว
จะไม่ให้เราเดือดร้อนได้อย่างไรนางจินจามานวิกาก็จึงรับว่าเรื่องแค่นี้ฉันเป็นผู้ทำเองนางจินจามานวิกานั้นก็รู้แล้วว่าพระพุทธศาสนานี้อันตรายอย่างยิ่งก็คือผู้หญิงที่จะต้องมีอันตรายต่อพระภิกษุสามเณรพระภิกษุสามเณรนั้นจะต้องอยู่ห่างจากผู้หญิงหมายความว่าเนกขัมมะจะต้องออกจากบ้านเรือนเกี่ยวข้องกับผู้หญิงไม่ได้แต่ว่าอุบาสิกานั้นก็มีความสำคัญที่จะต้องเข้าไปดูแลอุบาสกก็ไม่เข้าไปดูแลถึงเข้าไปดูแลก็มีจำนวนน้อยอุบาสิกาเข้าไปดูแลนั้นจำนวนมากกว่าเพราะฉะนั้นในพุทธศาสนานี้จึงมีอันตรายเรียกว่าอิทธิมะลังพรหมจริยัสสะหญิงนั้นเป็นอันตรายต่อพรหมจรรย์นางจินจามานวิกาเข้าใจข้อนี้ดีนางจึงได้ไปพูดกับคนที่รอบวัดพระเชตวันบอกว่านี่ฉันน่ะเวลานี้ฉันเข้าไปนอนอยู่ในวัดพระเชตวันนะเพราะฉันมีธุรกิจในนั้นพอเวลาตอนเช้าแกก็เข้าประตูวัดเชตวันเข้าไปพอเวลาตอนเย็นก็เข้าประตูวัดพระเชตวันเข้าไปพอเวลาตอนเช้าเธอก็ออกมาจากประตูวัดพระเชตวันผู้คนทั้งหลายเขาก็ถามว่าจินจะมาเธอมาจากไหนบอกว่ามาจากในวัดนี่แหละไปทำไมไปนอนอยู่ในวัดนี่แหละแกก็ทำอย่างนั้นเพราะแกรู้แล้วว่าหนทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่จะทำลายพระพุทธเจ้าได้เพราะฉะนั้นนางจินจามานวิกาจึงได้เข้าไปแล้วออกมาอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาได้เวลากะประมาณว่าได้เวลาจะมีท้องได้แล้วก็จึงได้ออกมาประกาศกับคนทั้งหลายว่านี่ฉันเข้าไปนอนอยู่กับพระสมณโคดมสมณโคดมนั้นหมายถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้นน่ะมีนามว่าสมณโคตมะนั้นคือนามสกุลของพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าสมณโคดมและทีนี้แกก็ทำท้องของแกก็ใหญ่ขึ้นจนกระทั่งพร้อมแล้วที่จะออกลูกได้ในวันนั้นนางจินจามานวิกาจึงได้เดินเข้าไปที่วิหารในวัดพระเชตวันในขณะนั้นมีประชาชนนั่งฟังเทศน์อยู่ประมาณเป็นวันเทศกาลสำคัญที่สุดคือมีประมาณ 80,000 คน 84,000 คนที่ไปประชุมกันวันนั้นนางจินจามานวิกาก็ได้แหวกฝูงชนนั้นเข้าไปถึงก็ประกาศในท่ามกลางหมู่ชนว่าข้าแต่พระดูก่อนพระสมณโคดมรู้จักแต่มีความสุขเมื่อถึงคราวคลอดลูกจะไปคลอดกันที่ไหนทุกคนนั้นได้พากันตกตะลึงไปทั้งหมดเพราะว่านางจินจามานวิกาได้ประกาศอย่างแข็งกร้าวพระพุทธเจ้าก็ไม่มีทางใดที่จะพูดให้ประชาชนหายสงสัยได้พระพุทธเจ้าก็จึงได้ตรัสว่าในเรื่องนี้ไม่มีใครรู้นอกจากเราสองคนพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นประชาชนก็โกลาหลกันใหญ่ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นแต่ทีนี้ด้วยพระานุภาพหรืออิทธานุภาพพุทธานุภาพเท่านั้นที่ได้ช่วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ได้โดยพระอินทร์ซึ่งมาพิจารณาดูว่าทำไมวันนี้แท่นศิลาอาสน์ของเราเคยอ่อนนุ่มเกิดแข็งกระด้างคงจะต้องมีเหตุการณ์ใหญ่โตเกิดขึ้นในเมืองมนุษย์พิจารณาดูก็เห็นว่านางจินจามานวิกานี่กำลังไปใส่ใคร่พระพุทธเจ้าในท่ามกลางบุคคลถึง 84,000 คนอย่างนี้เหตุมันต้องใหญ่แน่จึงใช้ให้ท้าววิศวกรรมเทวบุตรไปแก้ไขท้าววิศวกรรมจึงได้แปลงเป็นหนูวิ่งเข้าไปในท่ามกลางบุคคลมุดเข้าไปในท้องของนางจินจามานวิกากัดเส้นได้กัดอะไรต่างๆที่เอาไม้กลมๆผูกที่ท้องเอาไว้หลุดออกมา
สิ่งนั้นก็ได้ปรากฏขึ้นมาในสายตาของประชาชนทุกคนเขาก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือก้อนดินบ้างก้อนหินบ้างช่วยกันขว้างไล่นางจินจามานวิกาออกไปจากในวิหารนั้นนางจินจามานวิกานั้นออกไปได้เพียงเท่าไหร่ออกไปได้เพียง7 ก้าวเท่านั้นแผ่นดินหนา 240,000 โยชน์ไม่สามารถที่จะรองรับความชั่วอันร้ายกาจของนางจินจามานวิกาได้ถูกแผ่นดินสูบเข้าไปไม่มีอะไรเหลือเรียกว่าตกนรกทั้งเป็นเพราะฉะนั้นการสร้างความดีหรือการทำความดีต่างๆในพุทธศาสนาจึงจำเป็นต้องมีสติมีปัญญาไม่ว่าจะเป็นสร้างความดีแก่บ้านเมืองแก่ประเทศชาติแก่หมู่บ้านตำบลแก่พระพุทธศาสนาแก่อะไรก็ตามใช้ความอดทนพระพุทธเจ้าตรัสว่าการที่เราจะชนะมารได้นั่นด้วยความจริงและด้วยความบริสุทธิ์องค์สมเด็จพระภูมิพระภาคตักเตือนไว้เช่นนี้แต่หลายคนก็ไม่ค่อยจะเชื่อหลายคนก็ได้เชื่อไปแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการรักษาพระพุทธศาสนาจึงเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูแลการดูแลนั้นบางทีเราต้องการอยากจะให้พระพุทธศาสนาได้ดีแต่ว่าคนดูแลนั้นไม่มีสติไม่มีปัญญาคนนั้นก็เลยกลายเป็นบุคคลผู้ที่ทำลายพุทธศาสนาไปในตัวก็ได้เช่นอย่างคนที่รักลูกรักจนกระทั่งไม่ให้ลูกเรียนอย่างนี้จะไปเรียนก็กลัวลูกเหนื่อยจะไปทำงานก็กลัวลูกเหนื่อยก็เลยปล่อยให้ลูกทั้ง4 คนนั้นคือหมายความว่ามีเศรษฐีอยู่4 คนแล้วก็มีลูกคนละคนแล้วก็เลยบอกว่าเราเป็นถึงเศรษฐีมีเงินมีทองเยอะแยะเรื่องอะไรจะให้มันเรียนเรื่องอะไรจะให้มันทำงานเรื่องอะไรจะให้มันเหนื่อยยากลำบากในที่สุดตัวก็ตายไปเมื่อตายไปแล้วทั้ง4 คนนี้ไม่ได้เรียนอะไรมีแต่ใช้เงินอย่างเดียวคนหนึ่งใช้ไปในเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งใช้ไปในเรื่องซื้อของฟุ่มเฟือยคนหนึ่งใช้ไปในเรื่องการพนันในที่สุดพวกทั้ง4 คนนั้นกลับกลายเป็นยาจกไม่ใช่กลายเป็นยาจกอย่างเดียวยังต้องไปตกนรกอยู่ที่โลหะกุมพีถึง700,000 ปีแล้วยังไม่พ้นอย่างนี้อันนี้เรียกว่าคนที่รักลูกนี่แต่ว่าไม่รู้จักว่าเราจะให้ลูกเราไปเรียนไม่รู้จักฝึกสอนลูกของเราให้ดูแลสมบัติก็เหมือนกันกับผู้ที่จะมารักษาพุทธศาสนาบางทีอาจจะเป็นผู้ทำลายพุทธศาสนาไปในตัวด้วยความหวังดีแต่ว่าขาดสติแล้วก็ขาดปัญญามีตั้งหลายอย่างศรีถนนชัยที่เขาเล่าไว้ถึงแม้ว่าเรื่องมันจะไม่จริงแต่มันก็เป็นอุทาหรณ์ให้เข้าใจว่าบอกว่าทำไมศรีถนนชัยจึงไม่ดูแลน้องปล่อยให้น้องขี้ปล่อยให้น้องทำความสะอาดไม่ทำสกปรกและลุงลังเพราะฉะนั้นนะวันหลังถ้าหากว่าไม่ทำความสะอาดแล้วจะลงโทษแกต้องทำความสะอาดน้องทำความสะอาดนะหมายความว่าให้มันสะอาดยังก็ดึงไส้ออกมาเลยมันสะอาดก่อนทั้งข้างนอกข้างในศรีถนนชัยแกทำยังไงแกก็ผ่าออกน้องออกมาเสร็จแล้วก็เอาน้ำล้างไส้หมดน้องก็ตายสิมันจะเหลืออะไรแม้จะเป็นข้ออุปมาก็เช่นเดียวกันว่าผู้ที่รักษาพุทธศาสนานี้ถ้าหากว่าไม่เข้าใจในวิถีทางที่จะกระทำกลับกลายเป็นผู้ที่ทำลายไปโดยทางอ้อมองค์สมเด็จพระภูมิพระภาคนั้นมีพระมหากรุณาธิคุณต้องการอยากจะให้มนุษย์ทั้งหลายนี่พ้นไปจากทุกข์จริงๆเป็นความบริสุทธิ์ใจสาวกทั้งหลายก็สืบต่อศาสนามาเพราะฉะนั้นทานังเทติการให้ทานศีรังลักขติการรักษาศีลภาวนานังภาเวตวาการบำเพ็ญภาวนาเอกโจสักขังคัจจติบางพวกจะไปสู่สวรรค์เอกโจโมกขังคัจจติบางพวกจะไปสู่พระนิพพานเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมาย
ขอให้เข้าใจว่าจุดมุ่งหมายของการนับถือพุทธศาสนานี้มีอย่างนี้ให้มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ให้มีทั้งสติให้มีทั้งปัญญาให้มีทั้งความอดทนให้มีความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างนั้นศึกษาได้จากธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ที่พร้อมที่จะให้การแนะนำให้พวกเรามีชีวิตและชีวิตของเราอันนี้ก็จะเป็นชีวิตที่มีค่าสูงส่งและเป็นชีวิตที่มีประโยชน์เกิดมาไม่เสียทีที่เราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนาที่เราได้พากันปฏิบัติไม่ว่าด้วยในกรณีใดๆที่เราได้กระทำขึ้นมาแล้วผลที่เกิดขึ้นนั้นคือสิ่งที่เราจะได้ติดตนตามตัวต่อไปในปรภพเบื้องหน้าเทศนาวสาเนวสานเป็น26เอาออกซะสิ